มันดื้อไงให้มันกินดิมันเก่งมันออกมาคนเดียวเนี่ยอ้วนมากเลยมันท้องแล้วมันอ้วนเหรอเนี่ยมันท้องใช่ไหมไม่รู้ไม่ท้องหรอกเฮ้ยน่าสงสารน่ะเอาให้มันหน่อยสินี่ตัวนี้มันจะถีบเขาแล้วเนี่ยเมียมันหิวเนี่ยตัวนี้เหมือนเฮงๆเลย